สวัสดีครับในอำเภอพาเที่ยวทริปนี้เราอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานหมันแดงครับผมทริปนี้2 วัน 1 คืนเราจะมาเที่ยวน้ำตกหมันแดงแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราขึ้นไปดูเขาโป่งกันครับที่นครชุมตอนนี้สมาชิกครบแล้วเดี๋ยวเราเตรียมออกเดินทางครับผมกับในอำเภอพาเที่ยวบ๊ายบายนี่เลยตำนานทูเลเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเชฟต่ายเราจะพลาดไหมพร้อมชุดพร้อมชุดพร้อมเนี่ยยังก็ไปเตะบอลนี่มาน้ำตกกันนะเนี่ยเขาบอกทางเยอะเลยถูกกันทางก็มีคือไม่ได้พร้อมที่จะมานะครับ จะลงดอนเมืองคนขับรถขึ้นโทเวย์มันลงไม่ได้เลยต้องมาเนี่ยไปคุยกันตอนนี้เราออกมาจากทางออกน้ำตกหมันแดงแล้วครับทุ่งเลี้ยงวัวเช้าเราเริ่มเดินประมาณ8 โมงครึ่งครับตอนนี้บ่ายโมงครึ่งใช้เวลา6 ชั่วโมงกำลังดีครับสำหรับทริปน้ำตกหมันแดงลงน้ำตกถ่ายรูปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปชุมชนนครไทยกันคืนนี้เราไปหาโฮมสเตย์นอน1 คืนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าขึ้นเขาโป่งครับดูกันอีกทีว่าเจอหมอกฟังไหมไปกันดีกว่า
birthday to you birthday to you Happy birthday Happy birthday นี่เราจะไปดูทะเลหมอกกันนะคะ ที่ผาโปกโลนมาดูกันว่าเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วเช้านี้เราจะเจอหมอกหรือไม่ไปกันค่ะโอ้โห ตกลงมาหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมไม่ได้มากับพวกเรา เพิ่งมาถึงจุดพักครึ่งทางครับ เดี๋ยวเราจะเดินยาวๆกันไปต่อจนสุดเลย ไป นี่มันยังไม่กัดนะ กัดแล้ว คือมัน คันไง ยิบ ออกยังอ่ะ ออกแล้วนิดนึงครับ อีกเนินเดียว มันก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนจุดครับ ไปเคารพธงชาติกัน ขอโผล่เข้าในกล้องได้ไหมคะ โดนตำแหน่งตรงนู้นคือจุดธงครับ ก็วันนี้หมอกลงเยอะเป็นพิเศษ น่าจะเลื่อนเราอาจจะไม่ไปเพราะว่าอันตราย ดูจุดสันหลังมังกรที่ไกด์เขาบอกเอาไว้ เก็บแค่ความทรงจำพอครับ แล้วก็มีโอกาสค่อยมาใหม่ เขาโปกโลนที่นี่เขาโปกโลนครับ เดี๋ยววันนี้ได้แดมเป็นไกด์ถ้าเราจะมาเรามายังไง ก็ที่นี่ไม่มีรถประจำทางค่ะ ต้องมีรถส่วนตัว ถ้างั้นก็จะโบกขึ้นมาจากนครไทยค่ะ ถ้าขึ้นมาที่เขาปกรถก็จะเป็นนั่งรถอีแท็กมาค่ะ เหมาต่อคันก็ 200 นั่งได้ไม่เกิน10 คนค่ะ หรือว่าเกิน 1-2 คนก็ไม่เป็นไร ถ้านั่งมาได้ค่ะ ส่วนที่พักเนี่ยจะราคา 450 ต่อคนต่อคืน มีอาหารให้2 มื้อค่ะคือมื้อเย็นแล้วก็มื้อเช้า ส่วนถ้าใครจะเอาอาหารขึ้นมาข้างบนเช่นข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรเงี้ย ก็ให้สั่งที่บ้านได้เลย ที่บ้านพัก รคยังไงก็คิดเลยค่ะตามบ้าน
ถ้าจะมาต้องติดต่อ ค่ะ ที่ ติดต่อที่เพจนครชุมโฮมสเตย์ค่ะ มีเบอร์โทรไหมครับ 0930487750 ค่ะ โทรมาจองที่เบอร์กลางแล้วเดี๋ยวเขาก็จะจัดให้ว่าจะไปนอนบ้านหลังไหน วนไปถูกครับ ค่ะ วนตามที่ไป ที่นี่เขาปกโลนครับ ทำแล้วสนุกมากสวยมาก หาข้าวเช้ากันต่อ ป้าทำอาหารรอไว้ให้แล้ว วันนี้นะคะเช้านี้เมนูอาหารของโฮมสเตย์นะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกหน่อไม้นะคะ แล้วก็กินคู่กับผักต้ม แล้วก็มีน้ำตกหมู แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นไก่รวนสมุนไพรหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีผัดยอดฟักแมว แล้วก็ปิดท้ายด้วยแกงจืดเต้าหู้หมูสับแต่พิเศษตรงที่มีลูกลอกด้วยนะคะ ลูกลอกนี่หากินยากเนาะ แล้วก็มีกระหล่ำปีทอดน้ำปลาซื้อกระหล่ำมาจากที่ไหนนะคะกระหล่ำที่ไหนคะ ทับเบิก โคเดอร์เบอร์ค่ะ แล้วเรามากินที่ ของ นี่ มงใช่ไหม ใช่ค่ะ ตอนเช้าก็ยังมีขนมตาล แล้วก็มีเงาะเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็ส่วนกาแฟกับน้ำร้อนโอนตินอะไรต่างๆ ก็ตามสะดวกค่ะแล้วแต่ใครอยากกินอะไร อยู่ในเซ็ตเท่าไหร่นะ อยู่ในเซตที่คนละ 450 บาทนะคะ ที่นี่โฮมสเตย์ของหมู่บ้านนครชุมนะคะ กินได้ ในอำเภอพาเที่ยวปิดทริปแล้วครับ น้ำตกมันแดงขึ้นไปดูยอดเขาโปกโลน จังหวัดพิษณุโลกครับผมเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับแล้ว แล้วก็จะเจอกันอีกทีครับกับนายอำเภอพาเที่ยว รอบหน้าตะลุยชุมพรบ๊ายบาย